ปูก็เป็นอีกคนนะคะที่ชื่นชอบผ้าพันคอเอามากๆเลยค่ะสาวๆรู้ไหมว่านอกจากเราจะเอามาพันคอแล้วเนี่ยเราก็สามารถนำผ้าพันคอมาทำอะไรได้อีกเยอะแยะเลยนะลองไปดูกันเลยค่ะเริ่มจากวันแรกเลยพับสามเหลี่ยมนำผ้าพันคอพาดจากทางด้านหลังมัดไขว้ปิดหน้าอกเอาไว้อารมณ์แบบตะเบงมานะคะมัดปมที่คอแล้วเราก็ติดเข็มกลัดด้านล่างไม่ให้เซ็กซี่จนเกินไปหรือจะตกแต่งด้วยเข็มกลัดดอกไม้แบบโบด้วยก็ได้นะแค่นี้ก็ได้เสื้อคล้องคอแสนสวยแล้วจ้ะแบบที่สองกางผ้าออกแล้วนำมุมทั้งสองมามัดกันฝั่งเดียวกันเลยนะคะสามารถใส่เป็นเสื้อคลุมตัวสวยได้แล้วง่ายมากๆเลยแบบที่3นำผ้ามาพันเข้าใต้วงแขนส่วนปลายเนี่ยให้นำมามัดที่ไหล่แค่นี้เราก็ได้เดรสไหล่เบี่ยงแล้วเราอาจจะมัดปมอีกอันที่เอวเพื่อให้ดูเข้ารูปก็ได้หรือว่าจะใช้เข็มขัดแบบโบก็ได้ค่ะแบบที่4นำผ้ามาพันที่ศีรษะแล้วปล่อยชายลงมาแบ่งผมเป็น3ส่วนแล้วเราก็เริ่มถักเปียร์3ธรรมดาจนสุดปลายได้ลุคผมสวยจากผ้าพันคอเก๋ๆแล้วค่ะแบบที่5นำผ้าพันคอมาพับเป็น3เหลี่ยมมัดปมที่ปลายทั้ง2ข้างแล้วนำมามัดที่คอของเราส่วนปลายอีก2ด้านที่เหลือให้มัดที่บริเวณลำตัวค่ะทาดาแล้วเราก็ได้เสื้อตัวเก่งจากผ้าพันคอแล้วแบบที่6ทำเหมือนวิธีที่5เลยนะคะแต่แทนที่เราจะมัดที่คอเนี่ยให้เราคลายปมที่คอออกแล้วเราก็เอามามัดที่อกทำเป็นโบแทนแค่นี้ก็ได้ลุคสาวเปรี้ยวออกไปเที่ยวกับเพื่อนสาวได้แล้วจ้าวิธีสุดท้ายแล้วค่ะวิธีนี้เนี่ยถือว่าเป็นวิธีที่ง่ายสุดๆเลยค่ะแค่เอาผ้าพันคอมาพาดแล้วเราก็จัดแต่งทรงใช้เข็มขัดมาคาดไว้ที่เอวเพื่อเพิ่มความสวยให้ชุดที่เราใส่แค่นี้ชุดเดิมๆก็ดูเก๋ขึ้นมาละสำหรับวันนี้นะคะโบต้องไปก่อนแล้วอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ด้านล่างด้วยนะขอบคุณที่ดูจนจบค่ะ